Pneumono ultramicroscopic silicovolcanoconiosis เฮ้ยโรคบ้าอะไรเนี่ยทำไมชื่อมันยาวขนาดนี้นะครับผมครั้งแรกที่ได้ยินชื่อโรคนี้เข้าไปตอนแรกก็รู้สึกว่าเฮ้ยตกใจเราจะมีโรคอะไรที่มันชื่อยาวขนาดนี้เลยเหรอแล้วมันคืออะไรกันแน่นะครับวันนี้ผมจะพามารู้จักกับโรคที่มันชื่อยาวขนาดนี้ทั้งที่มาของมันแล้วก็จริงๆเนี่ยมันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะครับวันนี้เราจะเล่าให้ฟังเล่นๆนะครับพบกับผมนะครับนายแพทย์ธนี ธนียวันเป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับการที่เราเจอคำที่มันยาวๆนะครับมันก็เหมือนกับการเจอปัญหาสักอย่างในชีวิตเราเนี่ยถ้าเรามองปัญหารวดเดียวทั้งอันเนี่ยบางครั้งมันอาจจะทำให้เราไม่เข้าใจนะครับตีความยากท้อแท้ท้อถอยแต่ถ้าเราแบ่งปัญหาให้มันเล็กลงซอยย่อยลงไปแล้วไปดูทีละส่วนเนี่ยเราก็จะเข้าใจเองนะครับคำนี้ที่ยาวๆผมจะทำให้มันเป็นคำสั้นๆให้ทุกคนสามารถเข้าใจไปพร้อมกับผมนะฮะแล้วเราจะอธิบายกันว่าโรคนี้มันคือโรคอะไรกันแน่นะครับ Pneumono มาจากคำว่า pneumo ซึ่งแปลว่าลมหรือปอดนะครับคำต่อมาคือ ultra microscopic ultra แปลว่ามากๆใช่ไหมครับ microscopic เนี่ยคือคำว่าเล็กนะครับ ultra microscopic คือแปลว่าเล็กมากๆ silico มาจากคำว่า silica นะก็คือเป็นแร่ธาตุอย่างหนึ่ง volcano ภูเขาไฟนะครับ conio แปลว่าฝุ่น osis ที่เรามาเติมท้ายแปลว่าโรคต่างๆที่เราจะเอาเข้ามานะครับถ้าเรามาตีความทีละช่วงของมันเลยมันแปลได้ว่าโรคปอดที่เกิดจากฝุ่นเล็กมากๆของซิลิก้าที่มาจากภูเขาไฟพอเราตีความอย่างนี้ดูไม่เห็นจะมีอะไรใช่ไหมฮะมันดูง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับดังนั้นถ้าเรามาอ่านเป็นคำยาวๆรวดเดียวครั้งแรกเราอาจจะอ่านไม่ได้แต่ถ้าเราซอยย่อยออกมาเป็นคำๆแล้วเราตีความหมายทีละคำเนี่ยแล้วเอามาต่อกันมันจะง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับอีกทีหนึ่งนะครับ Pneumono ultramicroscopic silicovolcanoconiosis ชื่อยาวแต่พอแบ่งย่อยแล้วมันไม่น่ากลัวอย่างที่คิดนะครับคำนี้เนี่ยมันมาจากไหนมันเป็นโรคทางการแพทย์จริงหรือเปล่านะครับโรคอะไรวะเราไม่เคยได้ยินมันมีจริงหรือเปล่าต้องบอกว่าสิ่งนี้เนี่ยจริงๆเนี่ยนะครับมันไม่ได้มีที่มาจากหมอเลยนะครับแต่มีคนหนึ่งที่เป็น president ของNational Puzzler นะครับก็คือเป็นคนที่เขาเกี่ยวข้องกับการทายคำนะครับคนนี้ชื่อ Everett Smith นะครับในปีคศ1935นะครับได้ทำคำนี้ขึ้นมานะครับให้มันดูน่ากลัวยากๆเอาไว้เพื่อให้เป็นเกียรติประวัติกับเขาเองหรือว่าในวงการต่อคำของทางภาษาอังกฤษนะครับก็เลยคิดคำนี้ขึ้นมาโดยใช้ความหมายต่างๆของภาษาเนี่ยมาเรียงร้อยต่อกันนะทีนี้โรคนี้มันมีจริงหรือเปล่าต้องบอกอย่างนี้ครับว่าถ้าเราไปค้นในวารสารทางการแพทย์เนี่ยงานวิจัยที่เขียนเกี่ยวกับโรคนี้มันแทบไม่มีเลยน้อยมากนะครับแล้วเฮ้ยถ้าอย่างนี้มันอยู่ๆคิดคำขึ้นมาเองแล้วมันจะเป็นไปได้ไหมว่าโรคนี้จะไม่มีจริงไม่ใช่ครับโรคนี้มีจริงๆนะครับโรคนี้เนี่ยถ้าเราย่อให้มันสั้นลงนะครับเราจะเจอคำว่าซิลิก้านะครับฝุ่นที่เกิดจากซิลิก้าแล้วมันเป็นโรคจริงๆครับนะในทางการแพทย์เนี่ยเรามักจะเรียกมันว่าซิลิโคซิสนะครับซิลิโคซิสคือโรคปอดที่เกิดจากฝุ่นผงของซิลิก้านะครับแต่ไอชื่อโรคยาวๆเนี่ยนะครับมันเป็นการเจาะจงเฉพาะเลยว่าฝุ่นผงจากซิลิก้าที่มาจากภูเขาไฟนะครับซึ่งมันทำให้เกิดโรคได้จริงๆนะครับทีนี้โรคนี้เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับก็ต้องให้ขอมาทำความเข้าใจก่อนว่าซิลิก้าเนี่ยมันคืออะไรนะครับซิลิก้าเนี่ยก็เป็นแร่ธาตุตัวหนึ่งในตารางธาตุเราหมู่4เนี่ยมันมีแขนอยู่4ข้างนะครับเอาไว้จับกับอะตอมข้างเคียงแล้วตัวนี้เนี่ยมันก็มีประโยชน์หลายๆอย่างนะครับในการเอามาทำเป็นแก้วนะครับทำเซมิคอนดักเตอร์นะครับหรือเอามาประกอบมันมีในหินควอตซ์นะฮะพวกนี้ในอุตสาหกรรมที่เราทำเกี่ยวข้องกับพวกนี้หรือว่าการทำทรายล้างพวกนี้นะฮะมันก็จะมีความเกี่ยวข้องกับซิลิก้าซึ่งคนที่ทำอาชีพที่เกี่ยวข้องกับการเป่าแก้วนะฮะ
หรือทำการทรายล้างนะฮะหรือว่างานก่อสร้างงานขุดเหมืองต่างๆซึ่งมันมีโอกาสที่จะมีฝุ่นที่มาจากทรายพวกนี้ได้เนี่ยนะครับก็มีโอกาสที่จะได้รับการหายใจเอาซิลิก้าเข้าไปสู่ร่างกายนะครับทีนี้การหายใจซิลิก้าเข้าไปสู่ร่างกายแล้วเนี่ยถ้าเราเอาไอ้ตัวโรคที่มันยาวๆเลย Pneumono Ultra Microscopic Silicovolcanoconiosis มาเป็นตัวจับมันจะบอกว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเป็นคนที่บ้านอยู่ใกล้ภูเขาไฟซึ่งมันระเบิดใหม่ๆแล้วมันมีไอ้พวกฝุ่นทรายฟุ้งเยอะๆเนี่ยนะครับเรามีโอกาสจะเป็นโรคนี้นะครับถ้าเรียกง่ายก็คือซิลิโคซิสนั่นเองนะครับซิลิโคซิสเนี่ยก็จัดอยู่ในกลุ่มโรคปอดที่เกิดจากฝุ่นพวกนี้นะครับโรคปอดที่เกิดจากฝุ่นเราลองทายคำสิครับว่ามันจะเรียกว่าอะไรนะครับเมื่อตะกี้ผมเคยบอกแล้วนิวโมโนปอดใช่ไหมแล้วฝุ่นเรียกว่าโคนิโอนะเพราะชื่อเมื่อกี้ยาวคำท้ายมันจะมีโคนิโอซิสโคนิโอคือฝุ่นโอซิสเนี่ยคือเป็นโรคถ้าเราเอามาต่อกันว่าโรคปอดที่เกิดจากฝุ่นมันก็ต้องเรียกว่า pneumoconiosis นะแต่พอเราอยากจะเฉพาะเจาะจงว่าเป็นฝุ่นอะไร pneumoconiosis ก็หนึ่งในนั้นเป็น silicosis โรคปอดที่เกิดจากซิลิก้านะครับแล้วถ้าเกิดเป็นซิลิก้าที่ขนาดเล็กมาจากภูเขาไฟ Pneumono Ultra Microscopic Silicovolcanosis นะมันมาละคราวนี้เราก็เข้าใจแล้วว่าที่มาของโรคนี้เป็นยังไงแล้วอาการเป็นยังไงล่ะถ้าเรามีการหายใจฝุ่นเข้าไปเยอะๆนะครับจากพวกทรายล้างจากทรายต่างๆการอุตสาหกรรมที่ทำเรื่องแก้วเรื่องอะไรพวกนี้เข้าไปนะฮะมันจะทำให้เกิดการอักเสบของปอดนะครับในตอนแรกเนี่ยบางคนถ้าได้รับปริมาณมากเลยนะครับภายในไม่กี่สัปดาห์เนี่ยจะมีอาการไอแน่นหน้าอกมีไข้ขึ้นนะครับแล้วก็เจ็บหน้าอกได้เวลาหายใจเข้านะครับส่วนบางคนก็ต้องใช้เวลา 2-3 ปีกว่าที่จะออกฤทธิ์ซึ่งขึ้นอยู่กับปริมาณของซิลิก้าที่เราหายใจเข้าไปในตอนนั้นด้วยถ้าเกิดคนหายใจเข้าไปทีละนิดทีละหน่อยนะครับพวกนี้อาจจะใช้เวลานานหน่อยกว่าจะเกิดเรื่องแต่ถ้าเกิดคนที่หายใจตู้มเดียวเข้าไปเยอะๆเลยเนี่ยอันเนี้ยอาจจะมีอาการเร็วหน่อยนะครับอาการของมันเนี่ยคือเมื่อกี้อย่างที่บอกไปถ้าเราไปทำเอ็กซเรย์ปอดเนี่ยเราจะเห็นเป็นเงาขาวๆอยู่ในปอดนะตอนแรกที่มันเป็นเนี่ยมักจะเป็นข้างล่างก่อนนะครับเราจะเรียกภาวะนี้ว่าซิลิโคโปรตีโนซิสคือมันสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยคือตัวซิลิก้าเนี่ยมันเข้าไปในปอดแล้วร่างกายเราไม่ชอบเลยเพราะว่ามันเป็นอันตรายต่อสิ่งรอบข้างของร่างกายนะครับมันจึงมีการสร้างพวกสารโปรตีนต่างๆมาหุ้มไอซิลิก้านี้ไว้เพื่อไม่ให้มันไปติดต่อโดนกับส่วนต่างๆของร่างกายส่วนอื่นนะครับนั่นก็คือเป็นเหตุผลที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นก็จะมีการอักเสบตามมาซึ่งพอมันมีพวกนี้มันก็ทำให้ปอดส่วนนั้นเนี่ยไม่สามารถทำหน้าที่ได้เราจึงมีอาการต่างๆที่ว่ามาทั้งหมดนะครับนี่คือกรณีที่เป็นแบบเฉียบพลันนะฮะแต่มันก็จะมีกรณีที่เป็นแบบเรื้อรังนะครับคือมีคนที่ทำงานอาชีพพวกนี้นะครับเกี่ยวข้องกับขุดเหมืองนะครับทำหินควอตซ์ทำทรายล้างอย่างเงี้ยนานๆนะเป็นปีเลยนะครับพวกนี้จะกลายไปเป็นภาวะที่เราเรียกว่า chronic silicosis นะครับคือมีปอดที่โดนไอ้ตัวฝุ่นซิลิก้าเนี่ยนานๆเข้าแล้วแทนที่จะเป็นปอดข้างล่างครับไม่นะครับภาวะนี้จะเป็นปอดด้านบนนะครับลักษณะของมันที่เราเห็นในเอ็กซเรย์ปอดเนี่ยหรือไม่ก็ CT สแกนปอดเนี่ยจะมีหลายอย่างคือฝุ่นฝ้าขาวๆที่อยู่ในปอดด้านบนแต่ถ้าเราไปทำ CT สแกนไอ้ฝ้าขาวๆเนี่ยเราจะเป็นจุดเล็กๆเต็มไปหมดเลยนะครับจุดมันจะมีความเข้มสูงมากเลยนะครับแล้วกระจายทั่วปอดโดยเฉพาะด้านบนแล้วที่สำคัญก็คือมันทำให้เกิดต่อมน้ำเหลืองที่ขั้วปอดเนี่ยมันใหญ่ขึ้นแล้วก็มีแคลเซียมไปจับแคลเซียมไปจับเราจะเรียกว่าเป็นแคลเซียมจับชนิดพิเศษด้วยที่เรียกว่า eggshell calcification eggshell คือลักษณะเหมือนเปลือกไข่ถ้าใครเคยเห็นเนี่ยไข่มันจะเป็นเปลือกกลมๆใช่ไหมครับตัวต่อมน้ำเหลืองของคุณเนี่ยเวลามันใหญ่ขึ้นหนาขึ้นมีแคลเซียมไปจับมันก็จะเป็น eggshell แบบนี้เป็นกลมๆนะครับทำไมมันต้องเป็นตรงนั้นด้วยเพราะว่าซิลิก้าเนี่ยที่เราหายใจเข้าไปนะครับมันเข้าไปส่วนลึกที่สุดของปอดนะครับเข้าหลอดลมฝอยจนไปถึงส่วนปลายคือถุงลมของปอดเนี่ยเราเรียกว่า alveoli นะครับแล้วพอมันเข้าไปในนั้นเสร็จปุ๊บจะมีเซลล์ตัวหนึ่งชื่อ macrophage มาเก็บกินมันก็เหมือนกับ PM 2.5 ที่เราสูดดมเข้าไปทุกวันนี้นะครับมันเข้าไปที่เซลล์นี้นะและเซลล์นี้เห็นว่ามันเป็นสิ่งแปลกปลอมถ้ามันต้องการกำจัดนะครับ
แล้วมันมีอยู่นิดเดียวโอเคกำจัดได้ไม่เกิดอะไรขึ้นแต่ถ้าคุณสูดดมเข้าไปเยอะๆล่ะมันบอกเฮ้ยเราตัวเดียวไม่ไหวแล้วเราต้องเรียกพวกมาหรือไม่ก็ต้องกระตุ้นระบบภูมิต้านทานให้มีการเรียกพวกมาจัดการมันก็เลยเอาไอ้ของพวกนี้นำไปสู่ต่อมน้ำเหลืองของเราซึ่งต่อมน้ำเหลืองในปอดที่ใกล้ที่สุดก็คือต่อมน้ำเหลืองที่บริเวณขั้วปอดนั่นเองนะครับในต่อมน้ำเหลืองนี้เหมือนเป็นศูนย์บัญชาการย่อยที่มีพวกเซลล์ภูมิคุ้มกันอยู่เยอะแยะนะครับถ้าเราต้องการบอกว่าเฮ้ยเรามีของแปลกปลอมเข้ามาในร่างกายเราต้องจัดการมันก็จะไปที่ตรงนี้แหละครับแล้วก็บอกเพื่อนๆมาว่าเฮ้ยเราต้องหลั่งสารต่างๆมาสร้างการอักเสบนะครับแล้วก็เลยเกิดการอักเสบทั่วปอดสุดท้ายเนี่ยปอดพวกนี้ก็จะเก็บเป็นพังผืดเยอะแยะไปหมดนะครับแล้วแค่นั้นไม่พอนะฮะเป็นจุดเล็กๆตามปอดเนี่ยไอ้จุดเล็กๆพวกนี้บางทีมันกลายไปเป็นจุดใหญ่เป็นพังผืดก้อนหนาๆเลยนะครับทำให้ปอดตรงนั้นเสียไปนะครับแล้วบางทีเสียอย่างรวดเร็วเราจะเรียกภาวะพิเศษนี้ว่า progressive massive fibrosis progressive นี่คืออย่างรุนแรงรวดเร็วนะครับเป็นเร็วเป็นเยอะนะครับ massive คือเยอะมาก fibrosis คือการที่เกิดเป็นพวกเนื้อเยื่อเกี่ยวพันต่างๆที่เป็นพังผืดนะครับแล้วทั้งหมดเนี่ยรักษาไม่ได้นะรักษาไม่ได้นะครับนี่คือสิ่งที่เราน่ากลัวทีนี้คนที่ทำงานพวกนี้เนี่ยเราก็เลยแนะนำว่าอาจจะต้องมีการใส่เครื่องป้องกันชนิดพิเศษ N95 หรือหน้ากากป้องกันสารเคมีหรืออะไรก็ได้เพื่อไม่ให้มันเข้าไปในปอดเพราะว่าถ้ามันเข้าไปแล้วนี่มันแก้ไม่ได้แล้วนะครับนะคำถามต่อมาถ้าเราเป็นโรคนี้แล้วยังไงต่อเราจะตรวจได้ยังไงนะครับนอกเหนือจากการไปตรวจเอ็กซเรย์หรือ CT สแกนเราก็จะมีการซักประวัติว่ามีประวัติเข้าได้กับภาวะซิลิก้านี้หรือเปล่าถ้ามีโอเคก็น่าจะใช่นะครับแต่ถ้าไม่มีอาจจะต้องไปหาโรคอื่นที่มีลักษณะคล้ายคลึงกันนะครับโรคนั้นก็คือโรคที่เรียกว่าซาร์คอยโดซิสนะครับมีต่อมน้ำเหลืองตรงนี้โตแล้วมักจะเป็นด้านบนนะครับแต่ว่าหมอเขาจะมีวิธีในการวินิจฉัยนะครับเพื่อที่จะสามารถบอกได้ว่ามันเป็นอะไรการตัดชิ้นเนื้อของปอดมาตรวจก็สามารถที่จะบอกได้ว่ามันเป็นภาวะนี้จริงหรือเปล่านะครับทีนี้คนที่เป็นจะต้องระวังเพราะว่ามันสามารถที่จะทำให้คุณมีความเสี่ยงต่อการเกิดโรคอื่นได้โรคอื่นที่ว่านั้นที่ประเทศไทยเจอเยอะมากๆก็คือวัณโรค tuberculosis นะครับคนที่เป็นซิลิโคซิสเนี่ยหรือมีภาวะปอดอักเสบจากซิลิก้าจะมีความเสี่ยงต่อการเกิดวัณโรคสูงมากนะครับสูงมากเลยเมื่อเทียบกับคนทั่วๆไปวัณโรคเทียมก็สามารถเกิดขึ้นได้การติดเชื้อรากลุ่มแอสเปอร์จิลัสเข้าปอดก็เกิดขึ้นได้สูงกว่าคนปกติเกิดโรคภูมิต่อต้านตัวเองโดยเฉพาะโรครูมาตอยด์นะครับหลายๆคนเนี่ยก็งงให้โรครูมาตอยด์มายังไงแต่ว่าการที่มีซิลิก้าเนี่ยไปวุ่นวายกับร่างกายมากๆก็เกิดโรครูมาตอยด์ได้นะครับการที่เซลล์ภูมิคุ้มกันเนี่ยมีซิลิก้าไปอยู่ข้างในมันก็ทำให้เซลล์ภูมิคุ้มกันนั้นทำหน้าที่ไม่ค่อยได้นะครับพอทำหน้าที่ไม่ค่อยได้เนี่ยมันก็ทำให้ติดเชื้อต่างๆเข้าไปแล้วไม่สามารถกำจัดได้โดยเฉพาะวัณโรคเมื่อกี้วัณโรคเทียมหรือพวกเชื้อราต่างๆพวกนี้เข้าไปนะครับดังนั้นตรงนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เราต้องเข้าใจด้วยนะครับเมื่อกี้เราบอกโรครูมาตอยด์ไปแล้วโรคอื่นที่อาจจะมีความเกี่ยวข้องก็ยกตัวอย่างเช่นโรคหนังแข็งก็สามารถมีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นได้ในคนที่เป็นโรคซิลิโคซิสนะครับสองโรคนี้เป็นโรคทางภูมิต้านทานบกพร่องที่ภูมิต้านทานมันทำงานไม่ปกตินะครับเป็นภูมิต่อต้านตัวเองที่เราเจอได้นะครับแต่ภูมิต้านทานที่มันทำให้เกิดปัญหาอย่างอื่นเนี่ยมันไม่ค่อยชัดเจนเช่นเราเป็นซิลิโคซิสบางคนเราก็กังวลมันจะเสี่ยงรูมาตอยด์ล่ะมันเสี่ยงหนังแข็งแล้วมันเสี่ยงโรคอื่นไหมเช่น SLE โรคโจเกรนโรคเกรฟโรคอะไรอย่างอื่นพวกนี้มันมีความเสี่ยงบ้างนะครับแต่ว่าน้อยกว่าไอ้2โรคแรกที่เราบอกนะครับแต่อย่างไรมันก็เสี่ยงเหมือนกันดังนั้นคนที่เป็นซิลิโคซิสเนี่ยบางคนนะครับมีโอกาสเสี่ยงที่จะเป็นโรคภูมิต้านทานชนิดอื่นๆได้เช่นกันนะฮะก็ต้องมีการตรวจติดตามเมื่อกี้เราบอกกันแล้วว่ามันรักษาไม่ได้แล้วทำไงล่ะถ้าคนเป็นขึ้นมาแล้วมันทำไงได้มีหลายอย่างที่เราทำได้ครับอย่างแรกเลยนะถ้าเราหายใจหอบเหนื่อยแล้วจำเป็นต้องใช้ออกซิเจนเราก็ใช้ออกซิเจนถ้าคนไหนสูบบุหรี่อยู่ไม่ว่าจะเป็นบุหรี่ธรรมดาบุหรี่ไฟฟ้าหรือพวกอะไรก็แล้วแต่ที่สูดดมเข้าไปที่มันจะเป็นพิษทั้งหลายแหละรวมทั้งกัญชาด้วยต้องเลิกไม่งั้นจะยิ่งแย่ลงนะครับฉีดวัคซีนต่างๆวัคซีนอะไรบ้างถ้าแนะนำนะครับวัคซีนไข้หวัดใหญ่วัคซีนโควิดวัคซีนป้องกันปอดอักเสบจากการติดเชื้อนิวโมคอคคัสหรือนิวโมคอคคัลวัคซีนวัคซีนไวรัส RSV นะครับเนี่ย4ตัวเนี้ย
ควรจะต้องฉีดเพื่อป้องกันไม่ให้มีอะไรไปซ้ำเติมลงไปในปอดแล้วเราแย่ได้เพราะว่าตอนนี้เนี่ยปอดเรามีซิลิก้าเยอะแยะภูมิต้านทานในปอดเรามันต่ำอยู่แล้วถ้ามีเชื้อเข้าไปมันอาจจะสู้ไม่ได้ถ้าเราไม่มีวัคซีนอยู่ในนั้นนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่เราจะต้องทำต่อมาคือการออกกำลังกายที่เราเรียกว่า pulmonary rehab นะครับเป็นการออกกำลังกายที่ผสมผสานหลายๆแบบรวมทั้งการออกกำลังกายแบบคาร์ดิโอนะครับบางคนก็อาจจะคิดว่าเฮ้ยปอดมันมีซิลิก้าเต็มขนาดนี้มันเหนื่อยขนาดนี้ยังจะให้ออกกำลังกายอีกเหรอใช่ครับเพราะว่าทุกคนเนี่ยทราบไหมครับว่าถ้าเราออกกำลังกายถึงแม้ว่าเราจะเหนื่อยเนี่ยมันจะทำให้ร่างกายของเราสามารถดึงเอาออกซิเจนที่มีอยู่อย่างจำกัดมาใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงขึ้นแล้วอาการเหนื่อยเหล่านั้นมันจะลดลงนะครับเป็นความรู้ใหม่สำหรับหลายๆคนซึ่งแบบเคยอาจจะคิดว่าเนี่ยพ่อของฉันเป็นโรคถุงลมโป่งพองวันๆเขาทำอะไรไม่ได้เลยเหนื่อยนะครับคนนี้เป็นปอดมีพังผืดทำอะไรไม่ได้เลยเหนื่อยต้องใช้ออกซิเจนตลอดเวลานี่แหละครับคนเหล่านี้เนี่ยถ้าออกกำลังกายแล้วมันมักจะดีขึ้นถ้าคนไหนน้ำหนักเยอะต้องลดน้ำหนักให้มันเป็นปกติก่อนเพราะว่ามันทำให้ปอดทำงานหนักโดยใช่เหตุถูกไหมฮะคือปอดมันก็มีอยู่นิดเดียวนะครับได้ออกซิเจนน้อยเพราะว่าปอดเนื้อมันเสียไปนะครับแล้วทีนี้ถ้าเราต้องใช้ออกซิเจนเพิ่มขึ้นเพราะว่าเราแบกน้ำหนักเยอะๆเนี่ยมันก็ยิ่งเหนื่อยกว่าปกติดังนั้นควรจะลดน้ำหนักด้วยนะครับสุดท้ายถ้าปอดมันเสียไปเยอะๆเนี่ยก็อาจจะต้องมีการทำการปลูกถ่ายปอดนะครับวันนี้ผมก็อยากมาเล่าชื่อโรคที่มันยาวๆนี้ให้ฟังนะครับแล้วจริงๆเนี่ยจะแถมให้อย่างหนึ่งคือมันมีโรคทางด้านจิตเวชอย่างหนึ่งซึ่งเป็นโรคที่เรากลัวคำศัพท์ยาวๆอย่างเช่นคำนี้เลยนะครับ pneumono ultra microscopic silicovolcanoconiosis เรากลัวมากมันยาวมากขนาดนี้เรากลัวนะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันมีคำเรียกความกลัวเหล่านี้นะครับมันมีคำเรียกความกลัวเหล่านี้มันชื่อว่า hippopotamonstrous sesquipedaliophobia ชื่อมันก็ยาวแต่คำนี้มันสามารถแยกย่อยออกมาได้นะครับมีรากศัพท์มาจากคำว่า sesquipedalian นะครับแปลว่ามีคำศัพท์เยอะเกินไปมีพยางค์หลายพยางค์เนี่ยคำนี้แปลว่ามีพยางค์เยอะเกินไปเอามาต่อคำว่า phobia เข้าไป phobia ว่ากลัวการมีพยางค์ในคำหนึ่งมากจนเกินไป sesquipedaliophobia กลัวมากจนเกินไปทีนี้อยากให้กลัวมากๆเลยแล้วเอาอะไรเข้าไปใส่ในนั้น hippopotamus ฮิปโปตัวใหญ่ใช่ไหม monstro คือ monster สัตว์ประหลาดคนคิดคำนี้ผมว่ามันบ้าหรือเปล่ามันอาจจะอยากให้ขำๆก็ได้นะครับคือกลัวคำศัพท์ยาวๆอยู่แล้วต่อให้มันยิ่งยาวเข้าไปนะครับกลายเป็น hippopotamonstrous sesquipedaliophobia คือโอ้โหกลัวมากนะครับแต่อย่างไรก็ตามถ้าเราเจอของที่มันน่ากลัวในชีวิตเนี่ยอย่าเพิ่งตกใจทำความเข้าใจทีละส่วนแบ่งมันเป็นส่วนๆเล็กๆน้อยๆนะครับแล้วทำความเข้าใจเป็นส่วนๆหลังจากนั้นเราเอามาเป็นภาพรวมเรามาต่อนะครับผมจะบอกว่าอันนี้ไม่ได้ใช้ในทางการแพทย์เท่านั้นนะมันใช้ได้กับทุกอย่างในชีวิตเลยยกตัวอย่างเช่นเวลาที่เราซ้อมเปียโนเพลงยากๆถ้าเราโอ้โหดูโน้ตยุบยับเราเล่นไม่ได้เราทำยังไงเราซอยย่อยเป็นนิดทีละนิดทีละนิดทีละห้องนะครับแล้วเราก็หัดเล่นไปแล้วเอามารวมกันทีหลังเราก็ทำได้นะครับตีความเป็นห้องไปหรือถ้าเราอ่านหนังสือเราอ่านรวดเดียวหมดทั้งเล่มเราจำได้ไหมมันคงมีคนจำได้แต่มันคงไม่เยอะเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเราซอยย่อยเป็นบทแล้วเราอ่านทำความเข้าใจกับหัวข้อหลักก่อนแล้วค่อยลงไปหัวข้อย่อยหลังจากนั้นพอเราทำความเข้าใจทั้งหน้าเสร็จปุ๊บเอามันมาต่อกันซิลองดูซิว่าเราเข้าใจหรือเปล่านะครับหรือมีหัวหน้างานให้งานเรามาอันนึงแบบหูดูยากมากเลยให้เรานั่งเฉยๆก่อนลองแบ่งมันเป็นซอยย่อยๆซินะเราอาจจะเข้าใจได้มากขึ้นก็ได้นะครับโอเควันนี้จากคำศัพท์ที่ยากมากมายมหาศาลนะครับแล้วยาวด้วยผมก็อยากจะมาตีความให้มันดูง่ายลงนะครับแล้วคิดว่าเรื่องนี้เนี่ยอาจจะมีประโยชน์ในทางการแพทย์แล้วก็บางคนเนี่ยอาจจะเอาไปใช้ในชีวิตจริงชีวิตประจำวันก็ได้นะครับว่าโรคที่มันยากๆหรือปัญหาชีวิตที่มันยากๆถ้าเรามาแยกย่อยให้เป็นส่วนเล็กๆน้อยๆเราอาจจะทำความเข้าใจกับมันได้ง่ายขึ้นแล้วก็แก้ไขปัญหาได้ไม่มีความจำเป็นจะต้องเครียดหรือตกใจแต่อย่างใดนะครับโอเควันนี้เท่านี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ